ซื้อเครื่องมาใหม่เน็ตช้าหรือไม่มีสัญญาณลองตามวิธีนี้ดูครับอันดับแรกเข้าไปที่การตั้งค่าครับต่อมาให้เราเลือกคำว่าเซลลูล่าครับจากนั้นให้เราเลือกตรงคำว่าเลือกเครือข่ายครับจากนั้นให้เราเปิดคำว่าอัตโนมัติครับเปิดหากใครยังไม่เปิดแค่นี้สัญญาณเน็ตก็จะมาแล้วครับลองทำดูได้นะครับมีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับและฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ